สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีกับวันนี้เกมโตเกียวกูลในเมคานิ่งครับผมก็ยินดีต้อนรับก่อนเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกท่านเนาะที่มาเล่นหรือว่าผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับกับเข้าสู่เกมโตเกียวกูลเนาะเกมดีๆที่เรารักนะหรือเรียกสั้นๆว่าเกมหมาก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเป็นคอนเทนต์ใหม่ได้ไหมมันไม่ใช่จัดทอล์กเนาะมันไม่ได้แค่การพูดคุยนะครับผมก็เอาเป็นสตาร์เตอร์แพ็คแล้วกันเป็นแพ็คเริ่มต้นนะครับแพ็คเริ่มต้นสำหรับมือใหม่เนาะก็ไม่รู้ว่าจะมีกี่พาร์ทนะครับแต่ว่าพยายามจะพูดให้หมดเนาะให้ครอบคลุมนะครับก็ถ้าใครเห็นคลิปก็เอาไปแชร์เพื่อนดูกันได้นะครับจะพยายามทำให้แม่นที่สุดเนาะแล้วก็ครอบคลุมที่สุดนะครับเผื่อจะได้เป็นประโยชน์ละก็เรามาเริ่มกันก่อนเลยหนึ่งคือมันเป็นเกมกาชาเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงกาชากันก่อนนะครับผมก็คือฟังก์ชันระดมนะครับซึ่งฟังก์ชันระดมเนี่ยในเซิร์ฟแรกๆเนาะตัวละครเนี่ยมันจะมีแค่ตัวของคานิกินะครับก็แนะนำเลยคืออย่างเราต้องเล่นลูกโซ่เนาะไต่ลูกโซ่ไปเรื่อยๆครับลูกโซ่เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เราเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อปลดคอนเทนต์อื่นๆนะครับในการปั้นพลังบ้านเนาะเพราะฉะนั้นลูกโซ่เนี่ยไม่ต้องกักครับลงได้ลงเลยครับลงไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะลงได้ลงไหวเนาะนะครับลงไปเรื่อยๆมาเราจะมาพูดถึงกาชากันก่อนเนาะคือกาชาเกมนี้เนี่ยมีอยู่หลายประเภทนะครับผมประเภทที่1เลยคือกาชาทั่วไปนะครับก็คือระดมทั่วไปประเภทที่2คือเป็นกาชาที่เป็นตัวละครนะครับโดยประเภทที่2เนี่ยมันจะแยกย่อยอีกเนาะก็คือ1เป็นกาชาตัวละครเรทอัพปกตินะครับโดยเรทอัพปกติเนี่ยจะมีเรทการันตีอยู่ที่200นะครับผมแต่ว่าตู้นี้เนี่ยมันเป็น300เนาะนะอีกตู้ถัดไปคาดว่านะครับอาจจะเป็นตู้200นะเพราะปกติเกมนี้เนี่ยจะสลับกันระหว่าง200การันตีกับ300การันตีนะครับผมประมาณนี้มาพูดถึงกันก่อนก็คือกาชาเรท200ก็คือเป็นกาชาเรทอัพปกติไม่ใช่ตัวลิมิเต็ดนะครับแต่ว่าเซิร์ฟเรามันจะมีข้อยกเว้นบางอันที่ว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงไหมอย่างยกตัวอย่างก็คือทาระอีสเตอร์นะครับซึ่งทาระอีสเตอร์เนี่ยเซิร์ฟของเมเดอร์เชนเนี่ยมันเป็น300สุ่มเนาะแต่เซิร์ฟของเราเนี่ยมันเป็น200นะครับไม่รู้ว่า200เนี่ยมันจะให้ความหวังเราหรือเปล่าเนาะเพราะว่าอันนี้บอกหลายคนเลยนะก็คือตัว2ตู้ที่เป็น200การันตีเนี่ยมันจะมีให้แลกในอนาคตนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมเราดักไว้ก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังนะครับเอาเป็นว่ามันมี200ก็คือเป็นตู้เรทอัพปกติเนาะแล้วก็ตู้ต่อไปนะครับจะเป็นตู้300หรือคือตู้ลิมิเต็ดนะครับก็คือ300การันตีโดยตัวละครประเภทตู้300เนี่ยเราจะไม่มีการรีรันนะครับผมไม่เคยมีการรีรันเลยยกเว้นแต่ว่า1ไปอยู่ในตัวตู้อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึง2มาอยู่ในรูปแบบของงานเทศกาลต่างๆแล้วก็มีกล่องแจกเป็นเศษนะครับเนาะที่เห็นก็คือจะมี2แบบนี้เป็นหลักนะก็คือถ้าสุ่มไม่ได้เลยก็จะไปอยู่ในตู้อีกประเภทกับอีกประเภทหนึ่งก็คือแจกเป็นกล่องเศษนะครับอันนี้ก็คือเป็นกาชาประเภทที่ 2.2 ก็คือตัวของกาชาลิมิเต็ด300ต่อไปเป็น 2.3 นะครับจะเป็นกาชาที่เป็นเรท300เหมือนกันหรือว่า200ไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็ไม่เคยสุ่มแต่เอาเป็นว่ามันจะเป็นกาชาที่เป็นเราสามารถเลือกตัวหน้าตู้ได้นะครับผมเนาะเราสามารถเลือกตัวเรทอัพหน้าตู้ได้ทั้งหมด3ตัวนะครับในเรทอัพเนี่ยมันจะสุ่มเนาะสุ่มว่าจะมีตัวละครไหนมาบ้างนะครับแล้วก็เราก็เลือกความต้องการของเราได้ว่าเราอยากเพิ่มเรทอัพตัวไหนนะครับแล้วก็สุ่มไปเนาะแต่ว่าไม่ได้การันตีนะครับเพราะว่าในช็อตสุดท้ายของการการันตีเนี่ยมันจะเป็นตัวเรทอัพของเราเนาะเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์กันนะครับไม่ได้การันตีว่าจะได้ตัวนี้ 100% เนาะเพราะฉะนั้นตัวละครที่เป็นตัว300ถ้าให้ผมแนะนำส่วนตัวถ้าอัดได้อัดเลยครับก็คือใครไม่ได้เล่นแท็กไหนก็ทำสูตรดาวถ้าใครเล่นแท็กนั้นก็ทำไว้ไม่เสียหายนะครับเพราะว่ามันหายากกว่าทำยากกว่าแล้วมันจะเปลืองเหรียญในการอัพตัวในอนาคตประมาณนี้อันนี้ก็คือตู้ 2.3 เนาะก็คือเป็นตู้300แบบพิเศษนะครับต่อมาตู้ 2.4 นะครับก็คือจะเป็นตัวของคานิวาลเนาะคานิวาลก็คือตัวแสงมืดนั่นแหละตามภาษาเราแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวละครใหม่เนาะก็คือสเตตัสใหม่นะครับผมธาตุใหม่เราจะไม่พูดถึงธาตุกันเราพูดถึงแค่ตัวคานิวาลซึ่งคานิวาลเนี่ยแค่100สุ่มแต่ไม่มีการการันตีนะครับผมเน้นย้ำนะว่าไม่มีการการันตี100สุ่มแล้วก็ตั๋วเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงกว่า2เท่าเลยนะครับ
ตู้ปกติเนาะสุ่ม10ครั้งเนี่ยมัน 3,000 เพชรแต่ว่าคานิวาลเนี่ยสุ่ม10ครั้งมัน 6,000 เพชรมันค่อนข้างที่จะแพงกว่าแต่ว่ามันมีโอกาสได้เหรียญนะครับได้เหรียญแดงเหรียญเหลืองด้วยแล้วก็ในกล่องตอนกล่องตอนที่ได้100คะแนน100แต้มเนี่ยก็จะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ตามรูปเลยก็คือเป็นตัวละครที่เราเลือกนะครับ 30% เนาะแล้วก็เป็นเหรียญแดง24ครับเหรียญเหลือง16นะครับแล้วก็เป็นกล่องเลือกตัวละครย้อนหลังเนาะนะครับก็สามารถเลือกกันได้ว่าตัวละครไหนเนาะก็อันนี้คือเป็นประเภทตู้นะครับก็คือ3ตู้หลักๆ2ประเภทใหญ่ก็คือตู้ทั่วไปกับตู้ที่เป็นต้องใช้ตั๋วพิเศษนะครับซึ่งตั๋วพิเศษเนี่ยก็มีทั้งหมด4ตู้เนาะประมาณนี้นะครับก็ตัวคาร์นิวัลเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่เก่งนะครับที่ทำมาเนี่ยค่อนข้างเก่งเนาะเพราะฉะนั้นตู้คาร์นิวัลเนี่ยค่อนข้างที่จะทำยากเพราะว่ามันแพงนะครับแล้วก็มาพูดถึงการการันตีกันเนาะก็อย่างที่เรารู้กันคือตู้ทั่วไปเนี่ยมันไม่มีการันตีอยู่แล้วนะครับผมเนาะตู้ทั่วไปไม่มีการันตีอยู่แล้วส่วนตู้200ก็ตามชื่อนะครับการันตี200อันนี้ตู้ลิมิเต็ด300ก็การันตี300นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะมันจะเป็นตู้เลกาซี่นะครับจำไม่มั่นใจเหมือนกันว่า200หรือ300นะครับแต่ว่ามีการันตีเหมือนกันเนาะแล้วก็คาร์นิวัลไม่มีการันตีนะผมยืนยันว่าไม่มีการันตีเนาะแต่ว่านะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เรทอยู่ที่100 ละ 1ตัวนะครับก็คือถ้าคุณได้100 ละ 1ตัวเนี่ยอันนี้คือคุณดวงมาตรฐานเท่ากับว่าในการสุ่มตู้300ยกตัวอย่างตู้300เท่ากับว่าการสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยคุณจะได้ทั้งหมด4ตัวนึกออกไหมก็คือได้ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วก็ได้การันตีก็คือ4ตัวใน1ลูปนะครับอันนี้คือดวงมาตรฐานแต่ถ้าคุณได้ต่ำกว่านี้คือดวงเกลือคุณได้ดีกว่านี้คือคุณดวงดีมีแค่นี้เลยครับส่วนใหญ่จะออก100 ละ 1นะครับรวมถึงตัวของคาร์นิวัลด้วยนะครับผมก็ส่วนใหญ่จะเป็น100 ละ 1เนาะถ้าไม่ดวงเกลือจนเกินไปนะครับส่วนใหญ่จะออก100 ละ 1แล้วก็ถ้าได้1ตัวแล้วเนี่ยจะหวังตัวที่2นี่ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องยากส่วนใหญ่จะออกแค่100 ละ 1จริงๆนะครับโอกาสไม่ออก100ใน100เนี่ยยากกว่าการออกซ้ำตัวที่2ใน100มากนะครับส่วนตู้ระดมทั่วไปไม่ต้องดองตั๋วนะครับเพราะว่าตัวละครไม่มีการอัปเดตใดๆทั้งสิ้นในตอนนี้เนาะใช้คำว่าในตอนนี้นะครับผมแต่ว่าแนะนำว่าไปเปิดหามาอัพดาวอัพพลังบ้านดีกว่านะครับผมเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาเกือบจะ1 ปีครึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่อัปเดตเนาะประมาณนี้สำหรับตัวละครแล้วก็ตั๋วนะครับผมส่วนการหาตั๋วเนาะก็จะอยู่ตามอีเวนต์ต่างๆคอนเทนต์ต่างๆหรือร้านค้าแรกเนาะเดี๋ยวเอาไว้เป็นEP ถัดไปนะครับผมก็จะบอกว่าในร้านนี้ควรแลกอะไรอีเวนต์นี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับเราจะไม่แบบว่าเราพูดถึงเรื่องตั๋วแล้วเราจะไปกระจายนะเพราะว่าเกมมันแจกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วว่ามันจะทำการรวบรวมค่อนข้างยากนะครับต่อมาเป็นอันที่2เนาะเราพูดถึงระดมไปแล้วนะครับเราได้ตัวละครมาเราก็จะมาพูดถึงตัวละครนะครับผมตัวละครเกมนี้นะครับมีทั้งหมด6ธาตุนะครับโดยจะมี3ธาตุปกติก็คือเขียวแดงฟ้านะครับชนะวนกันเนาะก็คือเขียวแพ้แดงแดงแพ้ฟ้าฟ้าแพ้เขียววนกันไปเป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะมี2ธาตุพิเศษนะครับก็คือเหลืองกับม่วงนะครับก็คือแสงกับมืดนั่นแหละก็คือจะชนะกันเองนะครับคือแสงตีมืดแรงมืดตีแสงแรงนะครับผมแล้วก็มีตัวละครธาตุใหม่1ธาตุนะครับเป็นธาตุที่เหนือจากแสงมืดแล้วก็3ธาตุปกติขึ้นไปก็คือเป็นธาตุทำลายนะครับผมธาตุขาวเนาะซึ่งธาตุขาวเนี่ยแพ้ธาตุขาวด้วยกันเองเท่านั้นนะครับก็คือมีแค่ธาตุขาวที่ตีธาตุขาวด้วยกันแรงขึ้นสามารถแปะวีคได้นะครับแต่ธาตุขาวเนี่ยเวลาตีธาตุอื่นนะครับจะชนะทางเสมอเนาะซึ่งเกมนี้เนี่ยการตีตัวที่ชนะทางนะครับจะมีการแปะวีคเนาะก็คือการแปะวีคเนี่ยถ้าครบจำนวนเม็ดบนหัวนะครับก็จะมีการติดสตัน1เทิร์นเพราะฉะนั้นยิ่งเล่นตัวละครตัวใหม่เนาะตัวใหม่จะถ้าใครเห็นเนาะก็จะสังเกตว่ามันจะสตันได้ง่ายเนาะไม่รู้ว่าผู้เล่นใหม่จะยังเจอในโหมดใหม่โหมดไหนบ้างหรือยังนะครับผมแต่ว่าตัวมันจะสตันอีกฝ่ายง่ายนะครับส่วนแสงมืดก็จะสตันกันเองเนาะเว้นแต่ว่าแต่ละบางตัวมีความสามารถในการตีแล้วเพิ่มเม็ดวีคได้หรือสกิลมีแถมเม็ดวีคอะไรอย่างนี้เนาะแล้วแต่ตัวละครไปนะครับแต่ว่าวิธีการเพิ่มเม็ดวีคพื้นฐานก็คือตีธาตุที่เราชนะทางเขานะครับอีกฝ่ายจะโดนวีคเนาะประมาณนี้นะครับ3ธาตุหลักๆเนาะแล้วก็มาพูดถึงตัวละครแท็กตัวละครนะครับแท็กตัวละครเนี่ยจะมีหลักๆก็คือ4แท็กนะครับก็คือแท็กไม่มีองค์กรนะครับผมแท็กอาโอกิรินะครับ
แล้วก็แท็กอันเทคุเนาะแล้วก็แท็ก CCG จะมี2อันนะดูให้ดี CCG นี่คือแยกย่อยนะครับก็คือมีขั้นสูงกับขั้นต่ำเนาะเพราะว่าในการบัฟเนี่ยก็จะมีบางอันที่มันบัฟเฉพาะขั้นสูงเนาะบางอันบัฟเฉพาะขั้นต่ำนะครับ CCG นี่จะเล่นยากหน่อยแต่ว่าตัวละครค่อนข้างที่จะเยอะรวมถึงอนาคตที่จะมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ใครชอบแท็กไหนอวยแท็กไหนก็เล่นแท็กนั้นนะครับแต่ถ้าให้แนะนำเนาะถ้าให้แนะนำก็แนะนำว่าเป็น CCG นะครับเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยมันทำ CCG ง่ายนะครับเพราะว่าตัวละครที่จะมาเนี่ยอย่างที่เรารู้เนาะตอนนี้ปัจจุบันเป็นไฮเซนะอนาคตเนี่ยก็จะมีตัวของอุริเอะเข้าอีกแล้วก็มีไฮเซร่างมืดอีกนะจะเห็นว่า CCG เข้าพร้อมกันถึง3ตัวเลยนะครับเข้าไล่เลี่ยกันเลยเนาะก็แนะนำนะครับถ้าแบบว่าไม่ได้มีแท็กไหนเล่นเป็นพิเศษเนาะก็แนะนำ CCG นะครับแต่ถ้ามีแท็กในใจก็เล่นแท็กในใจมันก็จะสบายใจกว่าแต่ว่าเวลาเจอทีมที่เขาเมตาคุณสู้ไม่ได้อันนั้นก็ผมเองก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเล่นตามที่อยากเล่นนะครับประมาณนี้เนาะแต่ถ้าให้ดีนะครับถ้าให้ผมแนะนำกับคนในองค์กรที่ผมเคยแนะนำเนาะก็คือผมแนะนำว่าพยายามปั้นทีมเมตา1ทีมแล้วก็ปั้นทีมที่ชอบ1ทีมกลายเป็น2ทีมนึกออกไหมแต่ว่านั้นก็ต้องมีงบในการเติมระดับหนึ่งนะครับเนาะก็อย่างสมมุติว่าถ้าคุณชอบอันเทเนาะก็ปั้น CCG มาเพื่อแบกนะครับเพื่อหาทรัพยากรแล้วก็ปั้นอันเทมาไว้เพื่อเล่นเพื่อความชอบนะครับมันก็แล้วแต่คนเนาะเกมมันไม่ได้ฟิกว่าเราจะปั้นยังไงแต่ละเกมนี้ไม่มีระบบรีเซ็ตนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ทรัพยากรต้องคิดให้ดีนะครับเพราะว่าทรัพยากรต้นเกมมันหาค่อนข้างยากเนาะในการอัพตัวอัพอะไรเนี่ยมันค่อนข้างยากนะรวมถึงเงินทองก็ค่อนข้างขัดสนนะครับต่อมานะครับผมเราจะมาพูดของตัวละครเนาะตัวละครหลักๆเนี่ยความสามารถมันมีสิ่งที่เราเรียกกัน3 อย่าง 3-4 อย่างเนาะอย่างที่1นะครับก็คือลูกบอลเนาะลูกบอลก็คือจะเพิ่มความสามารถในระดับหนึ่งนะครับโดยลูกบอลเนี่ยจะแบ่งเป็น3 สีเนาะก็คือเป็นเหลืองฟ้าแล้วก็แดงนี่คือสูงที่สุดแล้วแต่ละขั้นเนี่ยก็ต้องอัพขึ้นเนาะอัพเลเวลเพื่อปลดแต่ละขั้นนะครับในการอัพขึ้นบอลแดงถ้าเราขึ้นบอลแดงได้แล้วนะครับนอกจากการบวกสเตตัสเนาะจะเพิ่มความสามารถของสกิลด้วยเพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้เนาะก็ถ้าเราอวยตัวไหนหรืออวยแท็กไหนพยายามดันให้ถึงบอลแดงนะครับอย่าง15เห็นไหมเลเวล15 14กับ15เราจะเพิ่มแค่สเตตัสแต่ถ้า16ปุ๊บจะมีการบวกสกิลด้วยนะครับเห็นไหมเปอร์เซ็นต์สกิลจะเพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์สกิลจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นลูกบอลค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็เลเวลลูกบอลนะครับแนะนำว่าให้อัพถึงแค่200ไว้ก่อนเพราะว่า200มาถึง300เนี่ยใช้น้ำยาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นอัพ200ก่อนนะอัพ200ก่อนแล้วก็อัพ300ที่หลังนะครับอัพ200ให้ครบ5ตัวลงเล่นอัพ200ตัวจับมือนะครับตัวซัพพอร์ตเนาะแล้วก็เอาไปเล่นแล้วก็ที่เหลือค่อยกลับมาอัพ300ตัวที่เราเอาไปลงเล่น5ตัวหลักเนาะเพราะว่าตัวละครเนี่ยเราเห็นอยู่เดี๋ยวเราไปแนะนำกันเนาะพูดถึงเรื่องการจัดทีมนะครับก็ตัวละครมันก็จะมีประมาณนี้เนาะก็คือมี10ช่องนะครับก็คือข้างบน5เนาะข้างล่าง5นี่ประมาณนี้มาเดี๋ยวค่อยพูดถึงจัดทีมทีหลังต่อมานะครับเป็นในเรื่องของการตีบวกนะครับผมการตีบวกเนาะลูกบอลเพิ่มความสามารถเนาะตีบวกก็คือเพิ่มเลเวลนะครับก็คือเพิ่มเลเวลได้สูงสุดเนี่ยถ้าเป็นตัวละคร SSR ขึ้นไปนะครับผมก็คือ SSR กับ SP เนาะจะเพิ่มได้สูงสุดถึงเวล350นะครับโดยที่เวล300มา350เนาะจะใช้หินพิเศษชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งเราเรียกหินนั้นว่าหิน350นะครับผมซึ่งหาได้จากการที่เราลงล็อกทะลวงเนาะล็อกทะลวงนะครับก็พยายามดันลูกโซ่ให้เปิดได้เร็วๆนะครับผมลงล็อกทะลวงแล้วเราจะได้โทเค็นเนาะได้โทเค็นเอามาแลกเป็นหินลุ้งนะครับหิน350เนาะซึ่งใช้10ก้อนนะครับต่อการอัพเวลจาก300ไป350ใช้10ก้อนเลยนะครับผมก็คือ 15,000 แต้มเนาะก็พยายามใช้ให้คุ้มที่สุดนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยแต้มหาค่อนข้างยากเนาะกับอีกทางหนึ่งก็คือคุณต้องเติมนะครับต้องเติมซื้อกล่องเลือกเศษอันนี้คืออัพเวล350ต่อมาเป็นในเรื่องของการอัพดาวนะครับผมอัพดาวบางคนถามว่าพี่ครับตัวละครนี้อัพกี่ดาวดีนะครับผมขอเน้นย้ำเลยว่า1คุณเล่นแท็กนั้นไหมถ้าคุณไม่ได้เล่นแท็กนั้นนะครับทำ0 ดาวเอาเพื่อมาหาทรัพยากรแค่นั้นเลยครับทำ0 ดาวก็คือทุกเอาง่ายๆแต่ทุกตู้เนี่ยเราควรสุ่มแต่สุ่มแค่0 ดาวแล้วก็พอนะครับ
แต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นเมนอันเทคุเนาะตัวโทกะเนี่ยมันเป็นอันเทคุเนาะเพราะฉะนั้นขั้นต่ำที่ควรจะทำนะครับก็คือ6ดาวสำหรับตัวละครที่เราเล่นนะครับแท็กที่เราเล่นก็คือทำ6ดาวหลังจากนั้นขึ้นอยู่กับงบประมาณที่คุณมีถ้าคุณมีงบเยอะนะครับเยอะมากเลยก็สามารถอัด Triple S ได้แต่ถ้าคุณมีงบจำกัดนะครับเราก็ต้องมาดูสกิลเอาสกิลที่คิดว่ามันโกงนะครับอย่างของโทกะเนาะก็จะมีเนี้ยตัวละครฝ่ายเราเสียชีวิตสกิลแอคทีฟครั้งต่อไปเพิ่มขึ้นเนาะก็ดูพวกที่เป็นพวกนี้ง่ายๆเลยคือบางอันเนี่ยมันจะเพิ่มแค่สเตตัสอันนี้คือเฉยๆแต่ถ้าอันไหนเป็นพวกเพิ่มความสามารถพิเศษนะครับอย่างตัวละครบัฟอันเดคุอันนี้ก็เป็นแค่เพิ่มความสามารถเนาะเราจะไม่สนใจนะครับอย่างอันนี้ก็ดีสกิลแอคทีฟในระหว่างการต่อสู้เพิ่มขึ้นนะครับ 5% อันไหนก็ตามที่ไม่ใช่สเตตัสเนี่ยผมว่าอัพได้ก็คุ้มแต่ว่าอันหลักๆก็ต้องไปอ่านเอาเนาะหรือไม่ก็เดี๋ยวรอดูคลิปผมก็ได้นะผมจะพยายามทำรีวิวให้เร็วอยู่แล้วเพื่อที่จะบอกว่าตัวนี้ปลดถึงนี้ได้เนาะอย่างมายกตัวอย่างของไฮเซนะครับซึ่งไฮเซเนี่ยเราไม่ได้เป็นเมนผมไม่ได้เป็นเมน CCG เนาะเลยเลือกที่จะไม่ทำสุดนะครับก็คือทำแค่6ดาวแล้วก็ผมทำ6ดาวเพื่ออะไรเพราะว่า ID ค่อนข้างที่จะโตเนาะเราต้องการทรัพยากรเยอะกว่า ID ปกตินะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องทำ6ดาวด้วยซ้ำคือสามารถทำ0ดาวได้แต่เผื่อว่าอนาคตไฮเซมันจะต้องใช้อันนี้ในมุมมองผมเนาะไฮเซมันจะต้องใช้นะครับเผื่อ CCG ต้องใช้ต้องเล่นเราก็ต้องทำเผื่อไว้แต่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่ถ้าสมมุติในเคสของคุณที่คุณเล่น CCG อยู่แล้วเรามาดูสกิลไฮเซกันเนาะที่สำคัญเลยก็จะมีอันนี้เนาะก็คือลบดีบัฟแล้วก็เอฟเฟกต์หยุดชะงักนี่เราจะพูดกันก็คือหลุมดำนะครับก็คือจะมีการลบหลุมดำเนาะแล้วก็ป้องกันด้วยนะครับผมซึ่งค่อนข้างที่จะดีนะครับดีมากเลยแล้วก็อีกอันนึงก็คือจะเป็นสักครู่เนาะอีกอันนึงจะเป็นอันนี้นะครับผมเนาะก็คือใช้สกิลแอคทีฟแล้วตัวละคร CCG ของเราทำดาเมจเพิ่มขึ้นนะครับเท่ากับว่ามี2อันนึกออกไหมถ้าคุณมีงบนะครับคุณก็สามารถจัด 3S ได้เลยหรือปลด2อันนี้หรืออันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับเนาะมันก็จะเก่งแต่คืออันนี้คือแนะนำว่าควรจะมีถ้าใครเล่น CCG เนาะอันนี้คือควรจะปลดได้นะครับส่วนอันนี้เนี่ยแล้วแต่ก็คือขั้นต่ำเนี่ยปลดอันนี้เนาะแต่ถ้าใครไม่เล่นเลยก็0ดาวนะครับหรือถ้าใครเล่น CCG แต่งบน้อยตัวละครมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็6ดาวอันนี้แล้วแต่มุมมองทุกคนเนาะผมไม่สามารถบังคับได้แค่บอกได้ว่าตัวไหนอัพถึงตรงไหนแล้วมันจะคุ้มที่สุดนะครับซึ่งของไฮเซเนี่ยผมมองว่าปลด2อันนี้คือคุ้มที่สุดแล้วนะครับแต่ถ้าปลดไม่ได้ปลดได้อันหนึ่งก็ยังดีนะครับแต่ถ้าไม่มีงบจริงๆก็6ดาวไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ประมาณนี้สำหรับการอัพดาวนะครับทุกตัวละครนะครับไม่ควรเอาเหรียญไปแลกใช้คำนี้เนาะไม่ควรเอาเหรียญไปแลกเพราะว่าเราควรอัพให้6ดาวขั้นต่ำก่อนเพราะว่ามันมีคอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่จะต้องใช้พอยต์ในการที่พอยต์ที่ได้จากการเอาอัพดาวนะครับพอยต์ที่จากการอัพดาวไปอัพเป็นพลังบ้านนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้แลกก่อนที่ตัวละครจะ6ดาวเนาะให้อัพตัวก่อนนะครับอย่าไปรีบแบบคนนั้นคนนี้อันนั้นก็ถ้าอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมแนะนำเนาะให้แนะนำคือไม่ควรเอาเหรียญไปอัพก่อนที่ตัวละครนั้นจะ6ดาวนะครับประมาณนี้จะมียกเว้นแค่ตัวละครแสงมืดนะครับแสงมืดบางคนเขาเป็นเมน CCG อย่างตัวละครนี้เป็นอันเทคุเนาะเขาก็จะสุ่มมาเพื่อเอาไปแลกที่อัพพรสวรรค์นะครับอันนั้นก็เป็นเคสที่แบบอยากดันพลังเนาะก็เป็นเคสพิเศษไปนะครับต่อมาดูกันต่อเนาะเราพูดถึงการอัพดาวไปแล้วก็ปลดแรงไปแล้วนะครับต่อไปเป็นขอบเขตเนาะทุกตัวละครนะครับเน้นย้ำเลยว่าทุกตัวละครขั้นต่ำที่ควรไปคือขอบเขตเลเวล9เพราะว่าหินตัวละครเนี่ยมันหาค่อนข้างง่ายนะครับเนาะแต่ว่าต้นเกมเนี่ยอาจจะเล่นเลเวล9ลำบากหน่อยเพราะเลเวล9มันใช้หินแดงเนาะแต่ว่าเลเวล9ขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือแล้วแต่ตัวละครนะเพราะว่ามันใช้หินเขียวที่หายากมากๆแล้วก็อัตราการแลกเนี่ยค่อนข้างแพงก็คือถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นแดง10เม็ดเนาะได้เขียวแค่เม็ดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเขียวเนี่ยใช้ค่อนข้างประหยัดหน่อยแต่ว่าเลเวล9มันใช้แค่แดงเนาะหรือว่าถ้าคนอยากจะกระจายกันก็อัพถึงเลเวล8ก็ได้เพราะว่าเลเวล8ถ้าจำไม่ผิดมันยังไม่ใช้หินแดงนะครับก็อัพถึงเลเวล8ไปก่อนเพื่อดันพลังบ้านทุกตัวก็ได้นะครับทุกตัวละครเนาะพูดถึงอัพตัวละครทุกตัวละครจะสังเกตว่าควรอัพทุกตัวให้สุดนะครับ
เนาะก็คืออัดขึ้น300ได้เนาะอัดขึ้น300ขอบเขตเนี่ยบางตัวผมยังทำไม่หมดเลยเห็นไหมเพราะว่าเนี้ยมันใช้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าทุกตัวละครมันจะเพิ่มพลังบ้านนะครับพลังบ้านยิ่งเยอะ CP ก็ยิ่งเยอะตามนะครับแล้วก็มีคอนเทนต์บางคอนเทนต์ที่จะต้องเอาตัวระดับ SR ไปเล่นแล้วเราค่อยพูดทีหลังนะครับเนาะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับข้อมูลเพราะว่าเกมมันเปิดมาค่อนข้างนานแล้วก็ยิบย่อยเยอะๆมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมจะพยายามพูดให้หมดแล้วกันนะต่อมาแล้วไฮเซตผมไปไหนล่ะต่อมานะครับเราพูดถึงคอลเคทไปแล้วก็เซลล์เนาะเซลล์เนี่ยก็คือหาใส่เท่าที่มีไปก่อนนะครับก็คือได้อันไหนมาก็ใส่อันนั้นยังไม่ต้องไปดูว่าออฟสวยหรือไม่ออฟตรงไหมนะครับเนาะเราใส่เท่าที่มีไปก่อนนะครับพอเราใส่ครบทุกตัวแล้วเนาะใส่ทุกตัวใน ID แล้วนะครับเราค่อยมาดูว่าตัวหลักเราเนี่ยเซลล์สวยหรือยังเนาะโดยตัวเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีเลเวลให้ดูนะครับก็คือเซลล์ที่สวยเนาะจริงๆอ่ะควรจะเป็นเลเวล V ขึ้นไปนะครับแรง V เนาะเพราะว่าแรง V เนี่ยแรง5เนี่ยมันจะเป็นเซลล์ที่ออฟหลัก3แถวออฟหลักในที่นี้คือโจมตีป้องกันนะครับแล้วก็ HP นี่คือออฟหลักเนาะออฟไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าออปชั่นรองที่ตรงสายออปชั่นรองที่ตรงสายก็คืออันนี้ก็เป็นโจมตีเห็นไหมอันนี้เป็นเซลล์ป้องกันก็จะบัฟป้องกันอันนี้เป็นเซลล์เลือดก็จะบัฟแถวเลือดก็คือตรงสายหน่อยไหมเนี่ย HP ป้องกันโจมตีอันนี้คือตรงสายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวละครเราทุกตัวเราใส่เซลล์ครบแล้วเนาะก็มาไล่ดูตัวหลักนะครับว่าโอเคใส่เซลล์สวยหรือยังนะครับตรงสายไหมอย่างกรณีตัวซัพพอร์ตเนาะบางทีตัวซัพพอร์ตเราก็เป็นใส่อึดล้วนก็มีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเซลล์เนี่ยเป็นเรื่องที่แล้วแต่บุคคลแล้วก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นการทำเซลล์นี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเนาะแล้วก็เซลล์นะครับจะมีนอกจากออฟลองแล้วก็จะมีในเรื่องของ modify นะครับซึ่ง modify เนี่ยผมแนะนำว่าเอาออฟลองให้ตรงก่อนแล้วโมค่อยตรงก็ได้นะครับบางเคสเนาะแบ่งยกตัวอย่างขออนุญาตยกตัวอย่างครับคือจริงๆแล้วผมก็อย่างยกตัวอย่างโทกะเนาะจะสังเกตว่าเซลล์ของโทกะผมเนี่ยมันไม่ออฟลองสวยนะครับผมก็คือโจมตี12แถวเลยนะครับผมแต่ว่า modify เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับผมก็คือมีการวีคมีเพิ่มดาเมจแล้วก็มีตายเกิดซึ่งมันดึงประสิทธิภาพ modify ได้ไม่สุดแต่ว่าโทกะเนี่ยมันมีอมตะเนาะมันมีอมตะอยู่แล้วมันมีการวีคอยู่แล้วดาเมจมันแรงอยู่แล้วนะครับเราก็เลยไม่จำเป็นต้องพึ่ง modify เราก็เลยเลือกที่จะใส่ออฟลองนะครับให้มันเป็นโจมตีทั้งหมดเลยเนาะประมาณนี้อย่างยกตัวอย่างก็คืออีกตัวหนึ่งก็อย่างฮิเดะเนาะฮิเดะเนี่ยจริงๆแล้วฮิเดะควรใส่เลือดหรือไม่ก็ป้องกัน12แถวนะก็คือเฉลี่ยเลือดป้องกันนะครับแต่ว่าผมใส่โจมตีเพื่ออะไรทั้งที่ฮิเดะไม่ได้โจมตีเลยเพราะว่าผมต้องการ modify ที่มันกันวีคแค่นั้นเลยนะครับผมคือเราต้องดูสถานการณ์แล้วบางตัวในเมตานั้นเนี่ยมันไม่มีกันวีคให้เราต้องใส่เซลล์เพื่อกันวีคเนาะบางเมตามันไม่จำเป็นต้องกันวีคนะครับมันเน้นยืนแล้วก็เปลี่ยนโยกของไปใส่เป็นสาย HP กับป้องกันเอานะครับเนาะมันขึ้นอยู่กับเมตาเวลาว่าเราเจอเมตาอย่างนี้เยอะสตันเยอะวีคเยอะเราก็ต้องใส่กันวีคเพื่อที่จะเล่นในเมตาได้ง่ายขึ้นนะครับอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนเนาะไปทำความเข้าใจในเรื่องของเซลล์เอาเองนะครับต่อมาในเรื่องของการช่วยเหลืออันนี้ก็คือถ้าเป็นไม่ได้คือปลดทุกอันนะครับปลดให้ตันเลยเพราะว่ามันเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะเนาะเพิ่มเบสสแตทให้ตัวละครเยอะแล้วก็ตรงกลางก็อัพด้วยนะครับเพราะว่ามันได้ลดดาเมจ 10% เนาะสำหรับตัวซัพพอร์ตแล้วก็ถ้าเป็นตัวดาเมจเนี่ยจะได้เรื่องของดาเมจที่สร้างด้วยนะครับผมซึ่งของหามันก็หาค่อนข้างง่ายนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะพูดถึงทีหลังในคลิปอื่นในพาร์ทอื่นเนาะต่อมาเรื่องสุดท้ายสำหรับตัวละครแล้วนะครับผมก็คือไม่ใช่เรื่องสุดท้ายสิ2เรื่องสุดท้ายอันรองสุดท้ายก็คือเม็ดลุ้งศักยภาพนะครับศักยภาพถ้าให้แนะนำเนาะถ้าให้แนะนำนะครับทุกตัวเลยเนาะที่ไม่ใช่ตัวซัพพอร์ตนะครับก็คือใส่เป็นโจมตีก่อน6เม็ดนะครับเพื่อที่จะเอาบัฟอันสุดท้ายเนาะแล้วก็ทุบ2เม็ดนะครับเพื่อตีตัวที่มีโล่เนาะได้ดาเมจแรงขึ้นก็คือใส่ตั้งการ์ดเนาะผมจะเรียกกันตั้งการ์ดก็6เม็ดแล้วก็ต่อยนะครับทุบ2เม็ดก็จะเป็น8เนาะส่วนอีกเม็ดนึงใส่อะไรก็ได้นะครับก็พยายามใส่นะเพราะว่าเราดูเอฟเฟกต์เชื่อมโยงได้นะครับว่าถ้าเราใส่อันนี้กี่เม็ดจะได้พลังอันไหนเราต้องดูเชื่อมโยงเนาะอย่างเห็นเส้นไหม
นะครับเห็นเส้นไหมพยายามใส่ให้อยู่แนวเดียวกันอย่างสมมติถ้าเราอันนี้เราใส่เป็นสีแดงจะใส่ให้ดูนะถ้าใส่เป็นสีแดงจะสังเกตว่าเส้นมันไม่เปลี่ยนเปลี่ยนละสังเกตว่าเส้นมันยังเชื่อมอยู่เพราะว่าอันนี้เป็นเม็ดลุงเนาะแต่ถ้าสมมติอันนี้เราเปลี่ยนไปเป็นเม็ดเหลืองนะครับเราเปลี่ยนเป็นเม็ดเหลืองสังเกตว่าเส้นตรงนี้มันหายไปเห็นไหมแล้วก็เส้นลุงมันหายไปเพราะว่ามันคละประเภทกันนะครับมันต้องเป็นประเภทเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนอันนี้เป็นสีแดงนะครับเส้นมันก็จะเชื่อมใหม่เห็นไหมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันก็สู้พลังของเม็ดลุงไม่ได้นะครับเพราะว่าเม็ดลุงเนี่ยมันบวกทุกค่าเนาะอย่างสังเกตว่าอันนี้เป็นเลเวล6เท่ากันนะครับโจมตีถ้าเป็นสีแดงเนาะมันจะเพิ่มแค่โจมตีนะครับแต่ถ้าเป็นเม็ดลุงเนี่ยมันเพิ่มทั้งโจมตีป้องกันแล้วก็เลือดเลยเพราะฉะนั้นเม็ดลุงก็ไม่ต้องรีบหาครับมันเป็นเอ็นเกมแล้วเนาะค่อยๆหานะครับแต่ว่าตัวป้องกันตัวขออภัยครับตัวโจมตีใส่โจมตีก่อน6เม็ดนะครับแล้วก็ทุบ2เม็ดอันนี้คือประเด็นหลักเนาะไปหาใส่กันให้ครบนะครับซึ่งมันบวกดาเมจค่อนข้างเยอะส่วนซัพพอร์ตก็ใส่ตามมีตามเกิดครับอย่างผมจะยกตัวอย่างให้ดูเนาะอย่างตัวโทกะอันนี้เป็นตัวยืนข้างหลังเนาะไม่ได้ลงเล่นผมก็จะใส่กังฟูนะครับใส่กังฟูไป9เม็ดเลยทั้งที่มันใส่แค่4เม็ดก็แสดงผลแล้วแต่ว่ามันมีเยอะจนแบบว่ามันออกมาซ้ำครับง่ายๆคือมันออกมาซ้ำเยอะเกินครับก็เลยเอามาใส่ตัวห้อยเพื่อเอาพลังเฉยๆไม่ใช่ตัวห้อยตัวยืนหลังเพื่อเอาพลังเฉยๆนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับศักยภาพเนาะต่อไปอย่างสุดท้ายนะครับก็คือตัวของยุทธวิธีนะครับเรามาพูดก่อนเนาะตัวละครเนี่ยมันจะมีทั้งหมด5สายหลักๆนะครับก็คือสายสมดุลสายทำดาเมจสายระเบิดสายควบคุมแล้วก็สายซัพพอร์ตเนาะสายดูได้จากตัวละครนะครับหน้าตัวละครมันจะอยู่ข้างล่างฉายาเนาะจะดูว่ามีชื่อตัวละครมีฉายานะครับแล้วก็มีประเภทของตัวละครนะครับอย่างของโทกะเนาะเป็นสายทำดาเมจนะครับซึ่งอุปกรณ์กลยุทธ์เนี่ยมันจะล็อกสายไว้เนาะอย่างถ้าเป็นพื้นหลังแดงนะครับพื้นหลังแดงเนาะก็จะเป็นสายทำดาเมจนะครับพื้นหลังฟ้าก็เป็นสายสมดุลเนาะแล้วก็พื้นหลังส้มนะครับจะเป็นสายระเบิดนะครับควบคุมเนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนมันจะเป็นพื้นหลังม่วงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนให้ใส่ได้ทุกอันแล้วนะครับเพราะว่ามันเมื่อก่อนมันใช้ยากนะครับก็เท่ากับว่าพื้นหลังม่วงเนี่ยใช้ได้ทุกแท็กแล้วไม่มีเฉพาะสายเนาะสำหรับอันนี้เนาะอันอื่นยังไม่มีการปรับนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะเฉพาะคุกเข่านะครับที่ใช้ได้กับทุกสายเนาะต่อมาสายซัพพอร์ตก็จะเป็นพื้นหลังเขียวนะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับแท็กติกก็ที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับว่าคุณได้มาแบบไหนแล้วก็ใส่แบบไหนนะครับผมบางคอนเทนต์เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นว่ามันมีใน ID นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าลูกโซ่เลเวลน้อยเนาะพยายามไปดันลูกโซ่ให้เยอะที่สุดเนาะลูกโซ่นี่เป็นอะไรที่แบบว่าดันครับเพราะว่าทรัพยากรได้จากลูกโซ่ค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือหินแดงหรืออะไรก็ตามนะครับมันได้ค่อนข้างเยอะก็ไปอัพกันเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับพาร์ทที่1เนาะก็คือ starter pack เราพูดถึงกาชาประเภทของกาชาตั๋วนะครับประเภทของตั๋วตัวละครเนาะการอัพต่างๆใช้ทรัพยากรอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องอื่นกันเนาะผมวางแผนไว้ว่าน่าจะทำประมาณ 3-4 คลิปนะครับก็อยากให้ได้ชมกันให้ครบเนาะก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนก็ติดตามกันได้นะครับหรือถ้าใครเห็นเพื่อนๆถามในกลุ่มก็แชร์ลงไปให้เขาได้ดูคลิปกันได้นะครับเผื่อเป็นเขาเรียกนะช่วยเหลือคนอื่นเขาได้บ้างนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ